วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกเอาน้ำดื่มอีกหนึ่งตัวนะคะที่สามารถทานตอนเช้าได้นะคะซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่เพิ่มความสดชื่นและมีคุณค่าทางโภชนาการโดยเฉพาะการปรับปรุงสภาพผิวของเรานะคะที่แห้งกร้านให้มีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นถึงริ้วรอยที่ลดลงนะคะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะนั่นก็คือน้ำใบย่านางสกัดเย็นค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำน้ำใบย่านางสกัดเย็นกันก่อนไปซื้อย่านางมาเลยนะคะแล้วเราเอามาใส่ค่ะในด้านใต้อย่างนี้เราใช้น้ำกลั่นนะคะไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็เอาน้ำกลั่นนะคะให้น้ำนะคะท่วมย่านางเลยค่ะท่วมนะท่วมเลยเป็นน้ำกลั่นนะคะให้ท่วมย่านางเลยนะคะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปตั้งไฟนะคะส่วนด้านบนจะใช้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะก็คือมีหม้อขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มีหม้ออีกอันหนึ่งไว้อยู่ด้านในนะคะและเดี๋ยวเราจะปิดฝาตั้งไฟนะคะเป็นไฟต่ำนะคะให้เราใส่ผ้าด้านข้างทั้งหมดนะคะแล้วเอาน้ำแข็งไว้ข้างบนนะคะและหลีไฟต่ำนะคะกลั่นไว้ประมาณ30นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้น้ำนะคะจากน้ำสกัดย่านางนะคะน้ำกลั่นสกัดย่านางกันนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะเพราะว่าหลักการก็คือให้ไอขึ้นมากระทบกับความเย็นนะคะและกลั่นตัวลงไปกลายเป็นน้ำสกัดตรงนี้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรารอไปอีก30นาทีนะคะเราลองมาเปิดกันดูนะคะครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะไอมันก็จะเข้าไปอยู่ตรงกลางจะเป็นน้ำกลั่นตรงนี้นะคะได้น้ำลักษณะอย่างนี้นะคะเห็นไหมมันจะเป็นน้ำกลั่นย่านางนะคะที่เพื่อนๆอยากได้ทำกันเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นก่อนนะคะแล้วก็ใส่ในขวดนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะควรทานให้หมดภายใน6เดือนรวมถึงนะคะให้เราทานกับน้ำอุ่นนะคะในช่วงที่เขาเรียกอะไรนะสกัดเย็นนั้นให้เราใช้ 1-3 ช้อนโต๊ะนะคะผสมกับน้ำ1แก้วค่ะดื่มนะคะโดยเฉพาะตอนเช้าให้ตื่มเลยนะคะเพื่อกระตุ้นนะคะการขับถ่ายสารพิษนะคะออกจากร่างกายนั่นเองค่ะน้ำใบย่านางสกัดเย็นนะคะเป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นมีคุณค่าทางโภชนาการนะคะที่เพียงพอมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายรวมถึงปรับปรุงสภาพผิวของเรานะคะทำชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะและลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะในใบย่านางนะคะเต็มไปด้วยสารอนุมูลอิสระและวิตามินในการรักษาสุขภาพผิวที่เปล่งปลั่งสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในใบย่านางนะคะจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผิวริ้วรอยเหี่ยวย่นก่อนวัยนั่นเองค่ะซึ่งการบริโภคน้ำใบย่านางสกัดเย็นเป็นประจำนะคะจะช่วยปรับปรุงผิวอย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะน้ำใบย่านางสกัดเย็นนะคะสามารถช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิวหนังโดยการปรับปรุงการผลิตคอลลาเจนซึ่งพอเมื่ออายุเยอะคอลลาเจนในใต้ผิวของเรานั้นก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะซึ่งถ้าเกิดเราทานน้ำใบย่านางสกัดเย็นเป็นประจำนะคะจะช่วยให้คอลลาเจนนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้โครงสร้างคอลลาเจนนั้นนะคะช่วยรักษาโครงสร้างคอลลาเจนและช่วยผลิตคอลลาเจนนะคะซึ่งทำให้ผิวนั้นชุ่มชื่นนะคะและลดเหี่ยวย่นได้ค่ะประการที่2นะคะน้ำใบย่านางสกัดเย็นนะคะมีคุณสมบัติที่สำคัญคือต้านการอักเสบค่ะที่ช่วยลดการอักเสบของผิวหนังรอยแดงอาการบวมนอกจากนั้นนะคะลดสิวนะคะและนะคะช่วยบรรเทาอาการสิวนั้นให้ยุบเร็วขึ้นนั่นเองค่ะประการที่3นะคะน้ำใบย่านางสกัดเย็นสามารถช่วยปกป้องผิวนะคะจากการทำลายของแสงแดดนะคะสารอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในใบย่านางช่วยต่อต้านผลกระทบที่มีอันตรายจากแสง UV ได้นั่นเองค่ะประการที่4นะคะน้ำใบย่านางสกัดเย็นนั้นนะคะช่วยในการให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวนะคะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับการรักษาสุขภาพผิวและเปล่งปลั่งน้ำที่มีอยู่ในน้ำใบย่านางนะคะจะช่วยให้ผิวชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะสุดท้ายนะคะเราสามารถบริโภคน้ำใบย่านางสกัดเย็นเป็นประจำนะคะสามารถช่วยลดสัญญาณแห่งวัยเช่นริ้วรอยร่องใต้ตาลึกนะคะรวมถึงร่องแก้มได้นะคะและจุดด่างดำแห่งวัยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่มีอยู่ในใบย่านางช่วยลดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความชราของผิวนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญนะคะน้ำใบย่านางสกัดเย็นเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยและสดชื่นนะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพผิวของเรานั่นเองค่ะลองทำน้ำใบย่านางสกัดเย็นได้ด้วยตัวเองนะคะและดื่มเป็นประจำเราจะเห็นความแตกต่างของผิวนะคะทำให้ผิวเรานั้นฟูนะคะเต็มอิ่มนะคะรวมถึงนะคะผิวที่เคยแห้งกร้านนะคะกลับมาชุ่มชื่นริ้วรอยค่อยๆจางลงในระยะยาวนะคะรวมถึงจุดด่างดำนั่นเองค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันเลยจ้ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ